นี้เรือจะออก9 โมง 45นะครับถ้าท่านใดจะเดินทางไปกับเรือเที่ยวนี้นะครับเดินตรงมาด้านในเลยนะครับจ่ายเงินหน้าเรือนะครับค่าเรือละ30 บาทนะครับโดยใช้เวลาเดินทาง35 นาทีนะครับรอบนี้เรือจะออก9 โมง 45นะเดินตรงมาด้านในได้เลยนะครับเบอร์5นะครับเบอร์5เดินเข้าข้างในเลยครับในเต็นท์เลยนะครับเรือจอดอยู่ด้านหลังนะครับเรือจะออก9 โมง 45นะครับรอบนี้นะครับเรือจะสารตัวล้านะครับท่านอาจารย์นะครับรอบนี้เรือจะออก9 โมง 45นะครับถ้าใครเดินทางไปเรือนี้นะครับเดินตรงด้านใน